สวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วครับน้าหนุ่ยคุยขยะครับคลิปนี้เป็นกล่องใส่คุกกี้พลาสติกครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็คือสภาพก็ยังโอเคอยู่ครับผมดีกว่าทิ้งไปนะครับทีนี้เราจะใช้รูปทรงของเขาในการเอามาใส่ทิชชู่ครับผมและตัวนี้ก็ได้เป็นฝาของสกอตนะครับผมเป็นฝาของสกอตก็คือจะนำฝามาติดด้านบนครับเพื่อเป็นทางออกของทิชชู่ครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับวัสดุเหลือใช้ครับผมดีกว่าทิ้ง